เหตุผลอะไรที่กองกำลังทหารที่กำลังสู้รบอยู่กล้าที่จะวางปืนแล้วก็มาเลี้ยงสังสรรค์ด้วยกันเพราะอะไรบริษัทที่มีคนเก่งเพียงไม่กี่คนสามารถสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้เช่น Google เพราะอะไรคนที่ไม่ดีในองค์กรเพียงคนเดียวอาจสามารถทำให้องค์กรนั้นแตกสลายได้รวมไปถึงเหตุผลอะไรที่หน่วยรบพิเศษหน่วยหนึ่งสามารถแก้ไขปัญหาในช่วงเวลาที่เครื่องบินตกและสามารถเข้าไปสังหารผู้ก่อการร้ายได้โดยที่ไม่มีท่าทีติดขัดแต่อย่างไรคำตอบเหล่านั้นอยู่ที่หนังสือเล่มนี้ครับ The Culture Code ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้การสร้างทีมที่แข็งแกร่งและกลายเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยมผ่านหนังสือเล่มนี้ครับ หากท่านฝึกทักษะนี้ความสำเร็จและความก้าวหน้าในชีวิตจะเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดครับนั่นคือทักษะการเล่าเรื่องครับ The Storytelling ทุกอย่างในชีวิตโดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำงานคือเรื่องของการขายและการขายที่จะส่งพลังได้จะต้องเกิดขึ้นผ่าน Storytelling คำถามที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือแล้วถ้าเราต้องการฝึกทักษะการเล่าเรื่องให้ทรงพลังเราจะฝึกได้อย่างไรนี่เป็นที่มาของคอร์สออนไลน์ของ The Library ครับ The Master of Empowerment Storytelling คู่มือจิตวิทยาการสื่อสารให้เข้าถึงใจคนหากคุณผู้ฟังท่านไหนต้องการเรียนรู้เรื่องของ Storytelling กับทาง The Library เลยและตัวผมเองนะครับเรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่คอร์สออนไลน์ The Master of Empowerment Storytelling ครับเรียนเชิญทุกท่านและไว้เราเจอกันนะครับหนังสือเล่มนี้จะเป็นอีกเล่มหนึ่งที่อยู่ในท็อป 10 สำหรับปีนี้ก็ได้ครับคุณผู้ฟังเรามาเริ่มกันแบบนี้ผมมีเรื่องราวหนึ่งมาเล่าให้ทุกท่านฟังครับมีอยู่ช่วงหนึ่งครับเป็นงานวิจัยที่นักวิทยาศาสตร์ต้องการทำการพิสูจน์ว่าทำไมคนบางกลุ่มเมื่อรวมกันเขามักจะทำผลงานได้ดีกว่าแต่ในขณะที่บางกลุ่มหรือบางคนมารวมกันผลลัพธ์มันกลับเลวร้ายลงตรงนี้แหละครับเป็นสิ่งที่นักวิจัยท่านหนึ่งครับได้ทำการทดลอง ซึ่งเมื่อไม่กี่ปีมานี้ครับนักออกแบบและวิศวกรปีเตอร์สกิลแมนได้จัดการแข่งขันเพื่อค้นหาคำตอบที่ว่านี้ผมอาจจะบอกได้เลยว่ามันเป็นการแข่งขันที่กระดูกคนละเบอร์มากครับเขาใช้เวลาตลอดหลายเดือนรวบรวมกลุ่มคนจำนวนมากกลุ่มละ4คนจากทั้งมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียมหาวิทยาลัยโตเกียวและที่อื่นๆอีก 2-3 แห่งและท้าทายให้แต่ละกลุ่มสร้างหอคอยให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้โดยมีวัสดุดังต่อไปนี้ครับ 1. สปาเกตตี้ดิบ20เส้นมันจะเป็นเส้นแข็งๆนะครับ 2. เทปใส1หลา 3. เชือก1หลาและ4ครับมาร์ชเมลโล่ขนาดมาตรฐาน1ชิ้นที่เราเห็นกันในตามร้านสะดวกซื้อเลยครับคุณผู้ฟังอยู่ในทีมนะครับในทีมมี4คนนักวิจัยเอาอุปกรณ์ทั้ง4มาให้แล้วก็บอกว่าทำยังไงก็ได้ทำให้มันเป็นหอคอยที่สูงที่สุดเท่าที่วัสดุอุปกรณ์ที่คุณมีซึ่งการแข่งขันนี้ครับกฎไม่ได้ยากเลยครับมีกฎข้อเดียวมาร์ชเมลโล่ต้องอยู่ด้านบนสุดอย่างไรก็ตามครับส่วนที่น่าสนใจของการทดลองนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับภารกิจแต่มันเกี่ยวกับกลุ่มผู้เข้าทดลองครับจำได้ไหมครับคำถามแรกที่เรามาสงสัยกันว่าทำไมบางคนเมื่อรวมกลุ่มกันเขาทำผลงานได้ดีแต่บางคนเมื่อรวมกลุ่มกันมันกลายเป็นพากันตกเหวตรงนี้แหละครับเขาเอาอีกทีมหนึ่งซึ่งทีมนี้แตกต่างจากทีมอื่นๆมากเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะทีมนี้ครับมีสมาชิกเป็นเด็กอนุบาลครับทุกท่านฟังไม่ผิดครับเด็กอนุบาลนักศึกษาจากคณะบริหารธุรกิจครับหลังจากที่ได้รับโจทย์ได้รับกฎก็เริ่มลงมือทำทันทีสิ่งแรกที่เขาทำก็คือเริ่มพูดคุยคิดวางกลยุทธ์ตรวจสอบวัสดุเสนอแผนการและก็ถามคำถามเพื่อที่จะสร้างผลลัพธ์ให้มันเกิดขึ้นแล้วคุณผู้ฟังคิดว่าเด็กอนุบาลใช้วิธีอะไรกันครับเด็กอนุบาลครับพวกเขาไม่ได้วางกลยุทธ์ครับเพราะเขาไม่ได้คิดอะไรที่มันซับซ้อนด้วยเขาไม่ได้วิเคราะห์เขาไม่ได้แบ่งปันประสบการณ์เขาอาจจะไม่ได้ตั้งคำถามอันที่จริงพวกเขาอาจจะไม่ได้คุยกันเลยมั้งครับเขาอาจจะยืนใกล้กันมากๆแต่พวกเขาเพียงแค่หยิบวัสดุจากกันและกันแล้วลงมือสร้างหอคอยโดยไม่มีแผนการหรือกลยุทธ์ใดๆพวกเขาจะพูดคุยกันแค่ตะโกนสั้นๆว่าตรงนี้ไม่ใช่สิตรงนี้เอาแบบนี้เอาแบบนี้เทคนิคของพวกเขาอาจเรียบรวมๆว่าเป็นการทดลองทำสิ่งต่างๆร่วมกันเขาเริ่มลงมือทำเลยครับแล้วก็ลองผิดลองถูกการสื่อสารมีน้อยมากเลยทีนี้สมมุติคุณผู้ฟังเป็นคนที่มาดูการแข่งขันแล้วผมเดินไปบอกว่าเนี่ยเรามาท้าพนันกันดีกว่าว่าใครจะทำหอคอยที่สูงที่สุดผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่นะครับคนส่วนใหญ่ก็แน่นอนครับก็จะต้องเดิมพันที่กลุ่มนักศึกษาที่มีแนวคิดมีกลยุทธ์มีการสื่อสารที่ชัดเจนแน่นอนครับคนหลายคนอาจจะวางเดิมพันค่านักศึกษาแต่ทีนี้
ผมเกริ่นมาขนาดนี้แล้วคุณผู้ฟังก็อาจจะเริ่มจับทิศทางอะไรได้บางอย่างหากคุณเดิมพันฝั่งนักศึกษานะครับผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ครับคุณแดเนียลคอยเขาบอกเลยว่าคุณเดิมพันผิดข้างครับจากการทดลองหลายสิบครั้งย้ำนะครับหลายสิบครั้งพบว่าเด็กอนุบาลสร้างหอคอยสูงเฉลี่ย26นิ้วในขณะที่นักศึกษาคณะบริหารธุรกิจสร้างหอคอยสูงเฉลี่ยไม่ถึง10นิ้วครับผลลัพธ์ที่ได้คือมันดูงงมากครับมันเป็นไปได้อย่างไรที่เด็กอนุบาลสามารถทำผลงานได้ดีกว่านักศึกษาตรงนี้ครับคุณแดเนียลคอยเขาก็จึงเขียนเกริ่นไว้ว่านักศึกษาคณะบริหารธุรกิจใช่ครับเขาฉลาดเขามีประสบการณ์จึงยากมากที่จะจินตนาการว่าพวกเขาจะแพ้เมื่อต้องแข่งกับเด็กอนุบาลในขณะเดียวกันเด็กอนุบาลไร้เดียงสาด้อยประสบการณ์เราจินตนาการได้ยากเลยว่าเขาจะทำผลงานที่มันเหนือกว่าผู้อื่นเรามาดูแบบนี้กันครับถ้าหากเราดูเผินๆหากคุณอยู่ในการทดลองนั้นนักศึกษาคณะบริหารธุรกิจดูเหมือนจะร่วมมือกันแต่ถ้าลองแผ่ความเป็นจริงออกมาพวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการที่นักจิตวิทยาเรียกว่าการจัดการสถานะครับเช่นสมมุติคุณอยู่ในทีมของเขานะครับสิ่งแรกที่กลุ่มนักศึกษาทำก็คือใครจะมีอำนาจตัดสินใจสูงที่สุดใครคือคนที่น่าเคารพสูงที่สุดใครจะเป็นคนที่รวมอำนาจแล้วก็บอกทีมว่านี่แหละเราจะทำแบบนี้ในขณะที่เด็กอนุบาลไม่มีอะไรแบบนี้แน่นอนครับดังนั้นสิ่งนี้เราเรียกกันว่าการจัดการสถานะนักศึกษาต่างกำลังคิดว่าตัวเองอยู่จุดใดในภาพใหญ่นั้นเช่นใครจะเป็นหัวหน้าใครจะวิพากษ์วิจารณ์กฎคืออะไรประมาณนี้นะครับแต่คุณแดเนียลคอยเขาก็ค้นพบอีกว่าพฤติกรรมนี้แหละมันทำให้เกิดความไร้ประสิทธิภาพครับมันเกิดความไม่มั่นใจเกิดการแข่งขันภายในทีมกันเองทั้งที่ความเป็นจริงคุณควรแข่งกับทีมตรงข้ามแทนที่จะมุ่งเน้นไปยังผลงานพวกเขากลับสำรวจความไม่มั่นคงของกันและกันและผลาญเวลาไปมากมายกับการจัดการสถานะทีนี้ข้ามฟากมาอีกฝั่งหนึ่งของเด็กอนุบาลครับแน่นอนครับเขาดูไม่มีระบบระเบียบเลยแต่เมื่อมองในภาพรวมพฤติกรรมของพวกเขากลับมีทั้งประสิทธิภาพและประสิทธิผลพวกเขาไม่ได้แข่งแย่งสถานะพวกเขายืนเคียงบ่าเคียงไหล่และทำงานร่วมกันอย่างแข่งขันพวกเขาเคลื่อนไหวรวดเร็วมองเห็นปัญหาและเสนอความช่วยเหลือหากเห็นอะไรผิดปกติเขาก็จะบอกเลยว่าเฮ้ยอันนี้มันผิดปกติโดยที่ไม่ได้แคร์เลยว่าคนอื่นจะคิดอย่างไรเพราะความจริงมันอยู่ตรงหน้าว่ามันผิดปกตินั่นเองและแน่นอนครับด้วยความที่เด็กอนุบาลเขาไร้เดียงสาเขากล้าลองเขากล้ารับความเสี่ยงแถมบางทีเขาอาจจะสนุกกับการได้เล่นอะไรกับเพื่อนๆด้วยซ้ำดังนั้นผลสรุปนะครับคุณผู้ฟังการที่เด็กอนุบาลประสบความสำเร็จไม่ใช่เพราะเขาฉลาดกว่าแต่เป็นเพราะร่วมมือกันอย่างฉลาดกว่าพวกเขาใช้วิธีที่ง่ายแต่ทรงพลังเพื่อทำให้กลุ่มคนธรรมดาสร้างผลงานได้เหนือกว่าทำร่วมกันครับและหนังสือเล่มนี้แหละครับเป็นเหตุผลที่ผมบอกว่าทำไมผมให้เป็นท็อป 10สำหรับปีนี้เลยทีนี้คุณผู้ฟังอาจจะเริ่มเห็นภาพบางอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับหลายท่านก็จะอยู่ในแวดวงการทำงานไม่ว่าคุณจะทำงานในองค์กรอะไรก็ตามสิ่งที่จะกำหนดผลลัพธ์ความสำเร็จความก้าวหน้าขององค์กรไม่ใช่แค่กลยุทธ์ครับแต่คือสิ่งที่เรียกว่าวัฒนธรรมองค์กรครับ culture ซึ่งวัฒนธรรมองค์กรคือเรื่องของคนเกือบ 99% ครับวัฒนธรรมองค์กรคือสิ่งที่ผู้คนในนั้นทำโดยที่ผู้นำไม่ต้องมาจัดการไม่ต้องมาสั่งแต่มันเป็นสิ่งที่ทุกคนทำจนเป็นพลวัตหรือเป็นนอมของเขาไปแล้ววัฒนธรรมองค์กรเริ่มมาจากผู้นำครับผมจะขอย้อนกลับไปในตำราเล่มหนึ่งที่พูดถึงเรื่องขององค์กรที่ประสบความสำเร็จ Good to Great ครับคุณจิมคอลลินส์ครับได้ทำการสำรวจว่าองค์กรที่ประสบความสำเร็จระดับโลกนี้จาก Good ไปเป็น Great มีอยู่11บริษัทแล้วทั้ง11บริษัทนั้นอะไรเป็นแพทเทิร์นที่ทำให้เขาก้าวหน้าไปจนถึงจุดนั้นได้เขาเริ่มทำการสำรวจเขาเริ่มทำการวิจัยเขาเริ่มทำการไปพูดคุยกับคนในที่อย่างนั้นจนเขาได้แพทเทิร์นบางอย่างมาครับแพทเทิร์นเหล่านั้นก็คือองค์กรจะสำเร็จหรือล้มเหลวจุดเริ่มต้นมาทั้งหมดอยู่ที่คนครับและส่วนเริ่มต้นของคนมาจากผู้นำถ้าผู้นำดีผู้ตามก็จะดีและถ้าผู้ตามที่มีจำนวนมากดีสิ่งเหล่านั้นจะกลายเป็นวัฒนธรรมองค์กรในภายหลังผมเคยทำสรุปเรื่องของ Good to Great ไว้ใน Premium Content นะครับทุกท่านสามารถเข้าไปรับชมได้ซึ่งใครที่ต้องการอยู่ในองค์กรที่ดีต้องการประสบความสำเร็จในการทำงานวันหนึ่งท่านต้องเป็นผู้นำแน่ๆผมแนะนำนะครับให้ลองศึกษาเรื่องของ Good to Great ไว้เรียนเชิญที่ Premium Content นะครับแต่ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างเรามาต่อกับส่วนนี้กันครับหากหนังสือเล่มนี้พูดถึงเรื่องของ culture code วัฒนธรรมหรือทีมแบบไหนที่จะ
ทำให้คุณก้าวหน้าและทำให้คุณประสบความสำเร็จคุณผู้ฟังครับสมมติว่าตอนนี้คุณกำลังจะไปทำงานถ้าคุณรู้ว่าทีมของคุณมีคุณสมบัติตามสิ่งที่ผมจะพูดอย่าออกไปจากทีมนั้นนะครับทีมนั้นจะเป็นทีมที่ดีมากและคุณอาจจะประสบความสำเร็จได้มากด้วยเพราะคุณได้ร่วมมือกับทีมที่ดีนั่นเองเรามาดูกันว่าคุณสมบัติเหล่านั้นมีอะไรบ้างคุณแดเนียลคอยก็พบว่า culture หรือทีมของพวกเขาจะประสบความสำเร็จหรือไม่ขึ้นอยู่กับโครงสร้างทั้ง3ตัวนี้โครงสร้างที่1การสร้างความปลอดภัยครับความปลอดภัยในที่นี้คืออะไรมันคือสัญญาณเชื่อมต่อทางสายสัมพันธ์ความเป็นพวกพ้องสมมติผมอยู่ในทีมหนึ่งหากผมทำอะไรผิดนิดหน่อยผมจะโดนตำหนิผมจะทำเหมือนกับว่าผมไปฆ่าใครตายความรู้สึกปลอดภัยมันจะหายไปเลยครับแต่ถ้าผมไปอยู่อีกทีมหนึ่งทุกคนกล้าให้ลองผิดลองถูกกล้าให้ลองสิ่งใหม่ๆเวลามีไอเดียทุกคนมีสิทธิและมีเสียงในการเสนอไอเดียความรู้สึกปลอดภัยมันจะเกิดครับสำหรับตัวที่2ครับโครงสร้างตัวที่2คือการแบ่งปันความอ่อนแอชื่อภาษาอังกฤษคือผมจะตั้งเป็น connect นะครับเพื่ออธิบายว่าการรับความเสี่ยงร่วมกันจะขับเคลื่อนให้เกิดความร่วมมือด้วยความไว้วางใจกันได้อย่างไร connect ในที่นี้ก็คือสมมุติว่าคุณผู้ฟังอยู่ทีมใดทีมหนึ่งแล้วคุณได้ร่วมเป็นร่วมตายได้เดินหน้าเผชิญหน้ากับอุปสรรคเคียงบ่าเคียงไหล่กันไม่ว่าอุปสรรคมันจะยากขนาดไหนเชื่อเลยครับคุณจะมีความสุขกับงานนั้นเพราะคุณได้ connect ได้เชื่อมโยงความเป็นความตายหรือความยากลำบากด้วยกันนี่แหละครับคือสิ่งที่มนุษย์จะรู้สึกดีมากเวลาทำงานแบบนี้และโครงสร้างที่3ครับ vision หรือการกำหนดจุดมุ่งหมายคุณจะต้องรู้ว่าทีมที่คุณกำลังทำงานอยู่วิชั่นของเขาคืออะไรความสำเร็จที่เขาจะทำให้มันเกิดขึ้นคืออะไรธงที่เขาปักไว้อยู่ตรงไหนและตัวคุณเองจะเติบโตได้อย่างไรบ้างจากการร่วมทีมนั้นมันคือวิชั่นครับมันคือการมองเห็นอนาคตนั่นเองและพอผมพูดถึงทั้ง3โครงสร้างนี้นะครับรูปแบบการสรุปก็จะเป็นตาม3โครงสร้างนี้เลยผมจะสรุปส่วนเนื้อหาที่สำคัญมาให้คุณผู้ฟังหากทุกท่านต้องการเนื้อหาจากหนังสือเล่มนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าท่านเป็นผู้นำองค์กรสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop นะครับเรามาเริ่มที่ส่วนที่1ครับ care หรือการสร้างความปลอดภัยบางท่านอาจจะเรียกว่า safety ก็ได้นะครับผมจะเอาเรื่องราวหนึ่งมาเล่าให้ฟังว่าทำไมการรู้สึกปลอดภัยในทีมหรือในงานที่คุณกำลังทำอยู่มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากกว่าความเก่งของปัจเจกบุคคลเสียอีกครับมีงานวิจัยครั้งหนึ่งครับเขาได้ให้ผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่านิกเป็นคนหนุ่มผมสีเข้มหน้าตาหล่อเหลาเลยครับวัย20เศษเขากำลังนั่งเอกแขนกอยู่ในห้องประชุมผนังไม้ในซีแอตเทิลกับคนอื่นๆหากดูภายนอกครับเขาเป็นเพียงผู้เข้าร่วมประชุมในงานวันนั้นทว่าครับนิกคือหนึ่งในการทดลองของวิลเฟลส์ผู้ศึกษาพฤติกรรมองค์กรจากมหาวิทยาลัยเซาท์เวลส์ในออสเตรเลียครับผู้วิจัยครับคุณวิลเฟลส์ให้นิกครับแสดงเป็นต้นแบบเชิงลบทั้ง3ทีละแบบ 1. คนงี่เง่ามีความก้าวร้าวหัวแข็งและชอบแหกกฎ 2. คนขี้เกียจทำท่าทีหมดไฟไม่ขวนขวายและ 3. คนคิดลบคนที่มีลักษณะเศร้าซึมเหมือนกับอียอในวินนี่เดอะพูลนะครับพูดง่ายๆก็คือคุณเฟลส์ครับที่เป็นผู้ทำการวิจัยเขาให้ผู้ชายที่ชื่อนิกทำตัวงี่เง่าทำตัวขี้เกียจทำตัวคิดลบแล้วให้ไอ้นิสัยเหล่านี้แหละไปแสดงกับคนที่อยู่ในทีมระหว่างประชุมแล้วดูว่าผู้คนรอบข้างจะตอบสนองอย่างไรคุณผู้ฟังคิดว่าคน1คนที่มีความคิดลบมีนิสัยลบๆจะมีอิทธิพลกับคนในทีมที่มีความคิดดีๆมากน้อยขนาดไหนครับเรามาดูกันนิกครับแสดงเป็นคนนิสัยไม่ดีได้สมบทบาทมากพฤติกรรมของเขาลดประสิทธิภาพของทุกกลุ่มได้ 30-40% ซึ่งมันเยอะมากนะครับทั้งไม่ว่าเขาจะแสดงเป็นคนงี่เง่าคนขี้เกียจหรือคนคิดลบประสิทธิภาพของคุณก็ลดลงหมดเลยครับมันเปรียบเสมือนการที่นิกครับเอาไวรัสเข้าไปในตัวแล้วก็กระจายไวรัสนั้นแพร่ออกไปในกลุ่มจากในตอนแรกครับทุกคนเข้ามาในห้องประชุมอย่างกระตือรือร้นแต่พอนิกทำตัวเงียบแล้วก็ทำตัวเหนื่อยล้าเมื่อถึงจุดหนึ่งเขาฟุบลงกับโต๊ะทำงานแล้วผู้คนรอบข้างก็รู้สึกเหนื่อยล้าและไร้เรี่ยวแรงสุดท้ายครับมีคนฟุบหน้าลงกับโต๊ะเหมือนเขาถึง3คนครับโอ้ความขี้เกียจเป็นสิ่งที่มันแพร่สะพัดกันได้นั่นเองคุณผู้ฟังเห็นอะไรไหมครับในฝั่งตะวันตกเขาจะมีคำที่เรียกว่า bad apple ถ้าเป็นภาษาไทยบ้านเราก็คือปลาเน่าตัวเดียวเหม็นทั้งข้องซึ่ง
ชีวิตจริงมันก็เป็นแบบนั้นเลยครับแต่ครับสำหรับงานวิจัยนี้ผลลัพธ์ที่ได้ก็ดูไม่ได้ผิดแปลกไปจากการตั้งสมมติฐานมากที่ว่าแอปเปิลเน่าหรือคนที่มีความคิดด้านลบเพียงคนเดียวจะส่งต่อด้านลบต่อผู้คนอื่นๆได้เร็วมากแต่ถามว่ามันมีความเป็นไปได้หรือเปล่าที่แอปเปิลเน่าลูกนั้นจะไม่ได้ผลกับบางกลุ่มคำตอบคือเป็นไปได้ครับมีอยู่กลุ่มหนึ่งครับกลุ่มนี้เขาบอกว่าเป็นกลุ่มที่ทำงานได้ดีไม่ว่านิกจะทำอะไรก็ตามนิกที่จำลองนิสัยด้านลบออกมานั่นเองนิกบอกว่าคนส่วนใหญ่ในกลุ่มนี้มีผู้ชายคนหนึ่งที่เกือบทำให้นิกแทบคลั่งครับเพราะท่าทีเชิงลบของนิกไม่ได้ผลเหมือนที่เคยเป็นกับกลุ่มอื่นๆผู้ชายคนนี้จะหาทางพลิกสถานการณ์และดึงดูดทุกคนให้มุ่งสู่เป้าหมายร่วมกันได้ครับบุคคลผู้นี้มีชื่อว่าโจนาธานครับเขาเป็นชายหนุ่มมีน้ำเสียงแผ่วเบามั่นคงและยิ้มง่ายสิ่งที่เขาทำส่วนใหญ่เป็นเรื่องง่ายๆครับโจนาธานไม่ใช่คนที่เก่งอะไรเลยแต่ทุกๆครั้งครับที่นิกเริ่มทำตัวเป็นคนงี่เง่าโจนาธานก็จะโน้มตัวมาข้างหน้าแล้วก็ใช้ภาษากายบอกว่าเอานะไม่เป็นไรประมาณว่าสัมผัสแตะไหล่อะไรประมาณนี้นะครับเขาจะหัวเราะและส่งยิ้มโดยไม่แสดงท่าทีดูถูกนิกการทำเช่นนี้กลับช่วยขจัดบรรยากาศอันตรายออกไปจากห้องและคลี่คลายสถานการณ์ให้ดีขึ้นแว็บแรกมันอาจจะดูไม่เหมือนจะมีอะไรพิเศษแต่เมื่อคุณสังเกตให้ดีครับการกระทำของโจนาธานทำให้ประสิทธิภาพของทีมดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อจนกระทั่งที่ว่าแอปเปิลเน่าไม่สามารถทำอะไรกับแอปเปิลดีในทีมนี้ได้เลยผมว่ามันมหัศจรรย์มากนี่แหละครับทำไมเรื่องของคนไม่ใช่เพียงแค่ความเชี่ยวชาญเพียงอย่างเดียวที่คุณต้องดูแต่เป็นเรื่องของเคมีเป็นเรื่องของนิสัยเป็นเรื่องของคาแรคเตอร์ที่เราจะต้องดูด้วยว่าถ้าเขาเข้ามาในทีมแล้วเขาจะกลายเป็นแอปเปิลเน่าหรือไม่ผลสรุปของงานวิจัยนี้ก็คือเรื่องราวของแอปเปิลดีมันมีเรื่องน่าประหลาดใจครับเรามักจะคิดว่าประสิทธิภาพของกลุ่มขึ้นอยู่กับความสามารถที่วัดผลได้เช่นความฉลาดทักษะประสบการณ์แต่ทว่าจากงานวิจัยเกือบแทบทุกงานด้านธุรกิจด้านวัฒนธรรมองค์กรนะครับมันเกี่ยวกับเรื่องของการวางตัวและการสื่อสารซึ่งกันและกันครับสิ่งที่น่าประหลาดใจประการที่สองคือโจนาธานประสบความสำเร็จโดยไม่ได้ทำสิ่งที่เรามักจะนึกถึงสิ่งที่ผู้นำทำผู้นำที่แข็งแกร่งจะต้องมีวิสัยทัศน์สื่อสารชัดเจนเด็ดขาดออกคำสั่งรวดเร็วแต่จริงๆไม่ใช่เลยครับเพราะโจนาธานครับเขาไม่ได้ยึดอำนาจหรือสั่งการให้ใครทำอะไรเขาไม่ได้วางแผนด้วยซ้ำเขาไม่ได้กระตุ้นหรือสร้างวิสัยทัศน์เขาไม่ได้ทำสิ่งใดมากไปกว่าการสร้างให้ผู้อื่นได้รู้สึกอยากจะแสดงฝีมืออยากแสดงศักยภาพของตัวเองเขาสร้างสภาพแวดล้อมที่มีคุณลักษณะสำคัญชัดเจนว่าเราไว้ใจกันและพวกเขาก็รู้สึกปลอดภัยนั่นเองนี่แหละครับคือความรู้สึกปลอดภัยผมว่าถ้าเป็นภาษาบ้านเราก็คือเคมีเข้ากันใช่ไหมครับถ้าคุณไปร่วมงานสมมุติถ้าทุกท่านอยู่ในระบบการศึกษาก็เวลาทำงานกลุ่มเลือกทีมที่คุณรู้สึกว่าคุณอยู่แล้วเคมีเข้ากันเวลาเสนออะไรก็ไม่โดนปัดตกไม่โดนดูถูกในการทำงานอันนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยครับทีมที่คุณอยู่ด้วยแล้วรู้สึกปลอดภัยบางทีอาจจะไม่ได้หาง่ายๆแต่หาได้ครับทีมไหนที่คุณอยู่ด้วยแล้วคุณมีสิทธิมีเสียงในการเสนอไอเดียในการร่วมวางแผนร่วมกำหนดวิสัยทัศน์นั่นแหละครับคือทีมที่มีความปลอดภัยนั่นเองแต่ถ้าทีมไหนที่คุณอยู่แล้วคุณยังไม่ทันเสนออะไรไปเลยคุณโดนดูถูกก่อนแล้วแสดงว่าความปลอดภัยในทีมนั้นอยู่ในระดับที่ต่ำมากแล้วมันจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้คุณหมดไฟไม่อยากไปทำงานหรือบางทีอาจจะเป็นสภาวะซึมเศร้าก็ยังได้ครับเพราะสุดท้ายแล้วเรื่องของความสัมพันธ์ของมนุษย์มันจะมีอิทธิพลกับเราเสมอและทีนี้สำหรับคุณผู้ฟังบางท่านที่รู้สึกสงสัยว่าทำไมความปลอดภัยในทีมหรือในกลุ่มมันสำคัญขนาดนั้นต้องเชื่อมโยงกับเรื่องจิตวิทยาความเป็นมนุษย์ครับมนุษย์ทุกคนในโลกนี้นะครับสิ่งที่เขาต้องการก็คือการรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของสังคมครับในตอนที่เรายังเป็นเด็กถ้าเพื่อนๆไม่เล่นกับเราเราจะรู้สึกเครียดมากเลยเครียดกว่าสอบได้คะแนนไม่ดีเสียอีกสำหรับบางคนนะครับคนส่วนใหญ่ด้วยเมื่อเราเติบโตขึ้นหากเราทำงานแล้วรู้สึกว่าเราแทบไม่ได้มีส่วนร่วมกับการพัฒนาเลยต่อให้งานนั้นมันจะสบายแต่คุณก็รู้สึกว่าคุณไม่มีคุณค่าหรือบางทีเมื่อเราเกษียณสำหรับบางท่านที่เกษียณแล้วนะครับแล้วไม่ได้ทำงานอะไรเลยสิ่งที่เกิดขึ้นมันดูเหมือนจะสบายครับแต่ความเป็นจริงก็คือคนเกษียณส่วนใหญ่รู้สึกว่าตัวเองโรยลาลงไปรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่ามากเลยเพราะไม่ได้ทำงานแล้วไม่ได้สร้างคุณค่าอะไรให้ใครและรู้สึกไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสังคมนั่นเอง
มันจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับที่ว่าทำไมมนุษย์ทุกคนควรได้รับสิทธิของการได้เป็นส่วนหนึ่งของสังคมเขาจึงบอกว่าสัญญาในความเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มจะมีคุณสมบัติอยู่3ประการ 1. มีความกระตือรือร้นมีความสามารถในการโต้ตอบซึ่งกันและกัน 2. มีความเป็นปัจเจกหมายถึงถือว่าบุคคลอื่นมีเอกลักษณ์และมีคุณค่าไม่มีใครไร้ศักดิ์ศรีทุกคนเท่าเทียมกัน 3. 2ทิศทางในอนาคตหมายถึงการส่งสัญญาณว่าความสัมพันธ์ของพวกเราจะดำเนินต่อไปและมีทิศทางที่ชัดเจนนี่แหละครับคือสิ่งที่จิตใต้สำนึกของมนุษย์หมกมุ่นมากครับขอใช้คำว่าหมกมุ่นเลยมันคือสิ่งที่กำหนดความสุขในชีวิตประจำวันของเรานั่นเองครับพอถึงตรงนี้เราจะยังอยู่ในส่วนที่1อยู่นะครับความรู้สึกปลอดภัยหรือความรู้สึกแคร์คุณผู้ฟังครับในโลกนี้มีเหตุการณ์หนึ่งซึ่งมันแปลกประหลาดมากในตอนนั้นกองทัพเยอรมันกับกองทัพของฝ่ายพันธมิตรครับกำลังทำการรบกันในช่วงปี 1914 บรรดาสมรภูมิที่ยากลำบากและอันตรายทั้งหมดในประวัติศาสตร์สนามเพลาะแฟลนเดอร์สของเบลเยียมในช่วงฤดูหนาวเขาบอกเลยว่านี่คือหนึ่งในสมรภูมิที่มันยากลำบากที่สุดเพราะมันอาจจะเป็นทั้งที่ว่ามีอาวุธที่รุนแรงมากกว่าช่วงสงครามโลกครั้งที่1แต่ความเป็นจริงแล้วส่วนใหญ่ครับเป็นเพราะภูมิประเทศครับที่ทำให้สมรภูมินั้นมันลำบากโคลนครับถ้าใครเคยฝึกทหารนะครับการฝึกบนโคลนมันเป็นอะไรที่ทรมานมากสนามเพลาะแห่งนั้นครับชื่อสนามเพลาะแฟลนเดอร์ตั้งอยู่ต่ำกว่าระดับทะเลแน่นอนมันจะมีความแฉะมากแนวป้องกันมันเหนียวชุ่มน้ำฝนตกหนักเพียงครั้งเดียวก็เปลี่ยนเป็นคลองได้ที่นั่นจึงทั้งหนาวเหน็บน่าสังเวชเป็นแหล่งเพาะพันธุ์หนูหมัดโรคภัยไข้เจ็บและโรคระบาดทุกชนิดนั่นคือที่ที่ทหารกำลังรบกันครับแล้วแน่นอนครับในการทำการรบคุณก็จะต้องกินนอนอยู่ที่นั่นเลยคุณไม่สามารถหนีไปไหนได้บางทีเมื่อเกิดการยิงปะทะกันการขยับได้เพียงแค่10เมตรก็ถือว่ายากแล้วแต่ส่วนที่แย่ที่สุดเพียงแค่ภูมิประเทศยังไม่ใช่ตัวแปรสำคัญครับแต่มันคือระยะห่างระหว่างฝ่ายสัมพันธมิตรและฝ่ายเยอรมันครับเพราะหลายจุดครับกองทหารฝ่ายตรงข้ามอยู่ห่างกันเพียงไม่กี่ร้อยฟุตและบางจุดก็อยู่ใกล้กันกว่านั้นจุดสังเกตการแห่งหนึ่งอยู่ห่างจากสันเขาวิมิริตของฝรั่งเศสเพียงแค่7เมตรครับคุณผู้ฟังที่นี่จึงมีทั้งระเบิดมือมีปืนใหญ่คุกคามอยู่ตลอดเวลาหากคุณอยู่ที่นั่นแล้วเปิดไฟสุ่ม4สุ่ม5ตอนกลางคืนคุณอาจจะโดนสอยร่วงก็ได้ครับสงครามแห่งนั้นครับเริ่มขึ้นในเดือนสิงหาคมเมื่อเวลาผ่านไปหลายสัปดาห์หลายเดือนทั้งสองฝ่ายก็ทั้งฆ่าและถูกฆ่ากันไปเพียบครับศพเกลื่อนกลาดอยู่ในลวดหนามของแดนกันชนแต่ครับมันมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นแล้วเป็นเหตุการณ์ที่ถูกจารึกในประวัติศาสตร์ในวันนั้นครับเป็นช่วงที่วันคริสต์มาสอีฟเป็นเรื่องยากที่จะบอกแน่ชัดว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ดูเหมือนว่ามันจะเกิดขึ้นเองตามแนวหน้าหลายจุดหลายคนเริ่มร้องเพลงในที่แห่งนั้นบางแห่งเป็นเพลงคริสต์มาสบางแห่งเป็นเพลงของทหารสถานที่ส่วนใหญ่มีการร้องเพลงสลับกันไปมาระยะหนึ่งโดยแต่ละฝ่ายที่เป็นศัตรูกันนะครับต่างปรบมือหรือโห่ร้องใส่การกระทำของอีกฝ่ายจากนั้นสิ่งที่มันแปลกประหลาดยิ่งกว่าก็เกิดขึ้นครับทหารฝ่ายหนึ่งเริ่มปีนออกจากสนามเพลาะแล้วเดินเข้าหาทหารอีกฝ่ายหนึ่งอย่างเป็นมิตรนอกเมืองที่ชื่อว่าลาเชปเปเลอร์อาร์มองติเยครับทหารอังกฤษได้ยินเสียงคนเยอรมันตะโกนเป็นภาษาอังกฤษว่าผมมียศร้อยโทคุณสุภาพบุรุษชีวิตของผมอยู่ในกำมือของท่านแล้วผมกำลังจะออกจากสนามเพลาะเพื่อเดินไปหาคุณทหารของคุณสักนายจะออกมาพบพวกผมสักครึ่งทางได้หรือไม่แน่นอนครับทหารอังกฤษก็งงครับนี่จะเป็นกลอุบายที่ทหารเยอรมันจะมาโจมตีหรือเปล่าในตอนนั้นนะครับทหารอังกฤษเริ่มขัดกระสุนปืนไรเฟิลแล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับการปฏิบัติการเร่งด่วนเลยแต่สักพักหนึ่งก็มีเสียงมาจากโทรโข่งทางฝั่งเยอรมันตะโกนออกมาว่าคนอังกฤษอย่าเพิ่งยิงถ้าคุณไม่ยิงเราก็จะไม่ยิงและหลังจากนั้นครับไม่นานจากนั้นทหารของอังกฤษก็เริ่มดับไฟแล้วทหารของศัตรูก็ร้องเพลงกันไม่หยุดโดยมีเสียงปรบมือกึกก้องฉากที่เห็นจากหอสังเกตการณ์นะครับทหารเยอรมันครับปลดอาวุธทิ้งไปแล้วก็วิ่งจากสนามเพลาะของตัวเองไปหาทหารฝั่งอังกฤษโดยชูต้นคริสต์มาสไว้บนหัวครับซึ่งในผลที่เห็นก็ออกคำสั่งทันทีว่าทำอะไรกันหยุดแต่คำสั่งนั้นไม่มีผลเลยครับการพักรบขยายกว้างขึ้นกระทั่งทหารในเหตุการณ์ก็ยังไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรทั้งที่ก่อนหน้านี้เขายังฆ่ากันอยู่เลยแต่ในตอนนี้ครับเมื่อคริสต์มาสอีฟมาถึงเขาเริ่มเข้าหากันเขาเริ่มสังสรรค์เขาเริ่มพูดคุยกัน
จากรายงานในช่วงนั้นนะครับปฏิสัมพันธ์ระหว่างทหารทั้งสองฝ่ายมีทั้งการกินดื่มทำอาหารร่วมกันร้องเพลงร่วมกันเล่นฟุตบอลร่วมกันแลกเปลี่ยนรูปถ่ายแลกเปลี่ยนสิ่งของและฝังศพร่วมกันครับในบันทึกประวัติศาสตร์ครับมีเพียงไม่กี่กรณีที่ความรุนแรงเต็มรูปแบบเปลี่ยนไปสู่ความอบอุ่นแบบครอบครัวได้อย่างเหตุการณ์นี้คำถามคือมันเกิดขึ้นได้อย่างไรคุณผู้ฟังลองคิดดูนะครับจากศัตรูคู่แค้นคู่อาฆาตแน่นอนครับเยอรมันกับฝ่ายพันธมิตรแต่อยู่ดีๆเขาก็มาสร้างความอบอุ่นอยู่กันเหมือนครอบครัวจิตวิทยามนุษย์อธิบายอะไรได้บ้างถึงสิ่งนี้เรามาดูสิ่งนี้กันครับแอชเวิร์ธครับนักวิจัยรายหนึ่งได้เล่ารายละเอียดเกี่ยวกับความใกล้ชิดทางกายภาพของทหารในช่วงนั้นเขาบอกกันว่าถ้าคุณผู้ฟังยังจำได้ด้วยความที่ภูมิประเทศมันเลวร้ายมากครับเป็นโคลนมีหนูมีเห็ดมีโรคภัยไข้เจ็บอยู่ตลอดเวลาแถมระยะห่างบางหอคอยห่างกันเพียงแค่7 เมตรซึ่งสมมุติคุณผู้ฟังอยู่ในเหตุการณ์นั้นคุณเป็นทหารที่ต้องทำการรบแล้วคุณจะต้องเจอความลำบากในการใช้ชีวิตยังไม่ได้พูดถึงการรบนะครับทุกๆเช้าคุณตื่นมาคุณต้องเจอความหนาวเหน็บคุณจะต้องเจอโรคระบาดคุณจะต้องโดนหนูมากัดรองเท้ามันจะเกิดความคิดนี้โดยอัตโนมัติทันทีขนาดเราอยู่ตรงนี้เรายังลำบากขนาดนี้แล้วข้าศึกที่อยู่ห่างจากเราไปไม่กี่ฟุตเขาก็น่าจะรู้สึกแบบเดียวกับเราแค่ใช้ชีวิตมันก็ลำบากแล้วแถมยังจะต้องมาเสี่ยงความตายอีกแล้วลองคิดดูนะครับว่าคุณจะต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนั้นเป็นสัปดาห์เป็นเดือนเวลาคุณทำอาหารส่วนใหญ่เราก็กินอาหารเวลาใกล้เคียงกันทั้งสองฝ่ายตระหนักว่าต้องทำตามจังหวะชีวิตและกิจวัตรประจำวันแบบเดียวกันการกินอาหารเติมเสบียงเปลี่ยนเวรพวกเขาต่างต้องรับมือทั้งกิจวัตรหน้าเวียนหัวและความรู้สึกหวาดกลัวที่เกิดขึ้นตลอดเวลาเขาทั้งโหยหาบ้านโหยหาครอบครัวดังที่แอชวอร์สรุปไว้เลยครับกระบวนการเอาใจเขามาใส่ใจเราระหว่างศัตรูเกิดขึ้นได้ง่ายเนื่องจากที่สนามเพลาะแห่งนั้นทั้งสองฝ่ายอยู่ใกล้ชิดกันมากข้อสันนิษฐานเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของแต่ละฝ่ายยิ่งถูกตอกย้ำให้แน่นยิ่งขึ้นเมื่อคริสต์มาสมาถึงเริ่มมีการร้องเพลงเพราะทั่วโลกรู้จักคริสต์มาสใช่ไหมครับมันเป็นเทศกาลที่เป็นจุดรวมของความสุขอย่างหนึ่งและตรงนี้คุณผู้ฟังลองคิดภาพนะครับเป็นภาพที่ผมว่ามันเป็นความสวยงามท่ามกลางสงครามแล้วกันการพักรบชั่วคราวมันเกิดขึ้นในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนชาวอังกฤษและชาวเยอรมันครับมักจะส่งอาหารไปยังสนามเพลาะเวลาเดียวกันขณะที่กองทัพกินอาหารก็จะหยุดโจมตีวันถัดไปและวันถัดไปพวกเขาก็จะยังคงทำสิ่งเดียวในเวลาเดิมๆจากการพักรบแค่ระหว่างมื้ออาหารก็ค่อยๆแพร่ขยายไปยังสถานการณ์อื่นเมื่อฝนตกหนักจนการสัญจรมันลำบากทั้งสองฝ่ายก็จะยุติการสู้รบหรือในคืนที่หนาวเหน็บกองทัพทั้งสองก็จะออกไปรวบรวมฟางมาเป็นเครื่องนอนพวกเขาจึงหยุดยิงเพื่อให้ได้หาฟางมานอนอย่างสงบเพราะให้ผมใช้ชีวิตก่อนเถอะอย่าเพิ่งยิงกันเลยประมาณนี้นะครับแล้วคุณผู้ฟังลองคิดดูสิครับว่าถ้าคุณอยู่ในเหตุการณ์นั้นคุณจะรู้สึกอย่างไรกับข้าศึกคุณคงเริ่มรู้สึกเห็นอกเห็นใจเขาคุณก็ลำบากเขาก็ลำบากกลัวก็กลัวเขาก็กลัวเหมือนกันการมีปฏิสัมพันธ์เหล่านี้แหละครับมันเลยมีการแลกเปลี่ยนทางอารมณ์อย่างชัดเจนเมื่อฝ่ายหนึ่งหยุดยิงอีกฝ่ายก็จะยอมเผยตัวแม้อีกฝ่ายจะรับรู้ได้แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ทั้งสองฝ่ายจะรู้สึกปลอดภัยนั่นเองรู้สึกปลอดภัยรู้สึกโล่งใจและรู้สึกขอบคุณความสัมพันธ์ที่ปลอดภัยราวกับว่าถึงแม้เขาจะเป็นศัตรูของผมแต่เขาเข้าใจผมมากกว่าในพลที่สั่งคำสั่งมาให้ผมซะอีกทีนี้แหละครับโอ้โหผมว่าจิตวิทยามนุษย์เป็นอะไรที่ทรงพลังมากนี่คือที่มาที่ไปของเหตุการณ์สงครามสนามเพลาะในปี 1914 นะครับชื่อเหตุการณ์นี้ชื่อว่าสมรภูมิสนามเพลาะแฟลนเดอร์สของเบลเยียมและส่วนนี้ผมบอกเลยว่าเป็นส่วนที่ผมรู้สึกประทับใจมากที่สุดในเหตุการณ์นี้นะครับเอาล่ะครับคุณผู้ฟังเข้าใจแล้วว่าทำไมความปลอดภัยจึงเป็นเรื่องที่สำคัญเดี๋ยวตรงนี้ผมจะให้ how to นะครับว่าแล้วถ้าเราต้องการสร้างทีมหรือสภาพแวดล้อมที่ทุกคนรู้สึกปลอดภัยคุณต้องทำอย่างไรคุณจะต้องรู้อะไรบ้างอย่างแรกนะครับสื่อสารด้วยการฟังให้มากเข้าไว้ครับในแต่ละทีมครับการฟังเป็นส่วนที่สำคัญมากคุณจะต้องฟังเก่งคุณอาจไม่จำเป็นต้องพูดเก่งแต่การฟังเก่งจะทำให้คุณได้เปรียบยิ่งกว่าการพูดเก่งดังนั้นครับสิ่งสำคัญที่ต้องหลีกเลี่ยงคือการขัดจังหวะ
การผลัดกันพูดได้อย่างราบรื่นเป็นข้อบ่งชี้อันทรงพลังถึงประสิทธิภาพการทำงานของกลุ่มที่เชื่อมโยงกันอย่างเหนียวแน่นในขณะที่การขัดจังหวะจะไปทำลายการมีปฏิสัมพันธ์ที่ราบรื่นนั่นเอง อย่างที่สองยอมรับความผิดพลาดของคุณตั้งแต่เนิ่นๆโดยเฉพาะคนที่เป็นผู้นำครับในทุกปฏิสัมพันธ์เรามีแนวโน้มจะพยายามซ่อนจุดอ่อนของตัวเองและแสดงให้เห็นว่าเรามีความสามารถแต่ถ้าคุณต้องการสร้างความรู้สึกปลอดภัยสิ่งนี้อาจจะไม่ได้ผลคุณควรเปิดใจแสดงให้เห็นว่าบางครั้งคุณเองก็ยังทำผิดพลาดการเชิญชวนให้ผู้อื่นแสดงความคิดเห็นเช่นสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงความคิดเห็นเล็กๆน้อยๆของผมเคยพลาดเรื่องนี้ผมอาจจะพลาดอะไรไปบ้างคุณคิดอย่างไรบ้างกับเหตุการณ์นี้นี่แหละครับมันคือการเปิดโอกาสให้ทุกคนมองเห็นความผิดพลาดแล้วกล้าเสนอความคิดเห็นของตัวเองออกมาส่วนที่3ครับขอบคุณให้มากเข้าไว้เมื่อใครทำอะไรถูกต้องขอบคุณเขาบางทีคำขอบคุณสำหรับบางคนมันจะเป็นเรื่องยากมากในการพูดออกมาใช่ไหมครับแต่การพูดคำว่าขอบคุณจะมีผลลัพธ์ที่ดียิ่งกว่าบางครั้งอาจจะดียิ่งกว่าทรัพย์สินเงินทองซะอีกนะครับสำหรับคำขอบคุณข้อต่อไปครับกำจัดแอปเปิลเน่าครับหากในทีมคุณเห็นแล้วว่าคนคนนี้มีแนวโน้มที่จะเป็นแอปเปิลเน่าส่งต่ออิทธิพลหรือพลังงานด้านลบไปกับคนรอบข้างในฐานะที่คุณเป็นผู้นำหรือบางทีคุณอาจจะเป็นเพื่อนร่วมทีมอาจจะเตือนหรืออาจจำเป็นต้องกำจัดแอปเปิลเน่าออกเพราะมันไม่คุ้มเลยครับถ้าคุณไม่เอาแอปเปิลเน่าออกอีกหน่อยแอปเปิลที่ออกไปจะเป็นแอปเปิลดีครับแน่นอนมันไม่ได้คุ้มค่ากันเลยนั่นเองและข้อสุดท้ายที่ผมจะนำมาให้นะครับเน้นย้ำว่าทุกคนมีสิทธิ์และมีเสียงคุณแดเนียลคอยเขาบอกว่าการเน้นย้ำว่าทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงเป็นเรื่องที่พูดง่ายแต่บางทีทำสำเร็จยากครับมันเป็นสาเหตุที่ว่ากลุ่มที่ประสบความสำเร็จมักจะใช้กลยุทธ์ง่ายๆเพื่อส่งเสริมให้ความสำคัญและให้คนในทีมรู้สึกว่าเขามีคุณค่าทุกคนเท่าเทียมกันนั่นเองหลายกลุ่มอาจจะปฏิบัติว่าห้ามไปประชุมจนกว่าทุกคนจะได้แบ่งปันความคิดเห็นบางบริษัทจัดให้มีการประชุมพิจารณาผลงานที่บริษัทกำลังทำล่าสุดหรือการฟีดแบ็กแบบ360นั่นเองทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงการสร้างสภาพแวดล้อมแบบนี้ให้เกิดนะครับอาจจะต้องใช้เวลาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในองค์กรใหญ่ๆคนที่อยู่ในระดับปฏิบัติการอาจจะไม่ค่อยอยากพูดอะไรสักเท่าไหร่ในฐานะผู้นำนะครับคุณต้องทำให้เขารู้สึกว่าเขาสามารถพูดได้เท่านั้นเลยครับสิ่งนี้จะต้องค่อยๆสร้างขึ้นมานั่นเองลองถามคำถามเขาส่วนตัวลองทำให้เขาได้มามีส่วนร่วมกับผลงานให้มากขึ้นแล้วถ้าลองทำแบบนี้กับหลายๆคนเข้ายังไงครับสภาพแวดล้อมที่ทุกคนรู้สึกปลอดภัยแคร์ซึ่งกันและกันมันก็จะเกิดขึ้นนั่นเองเอาละครับคุณผู้ฟังเรามาที่กันโครงสร้างที่2เขาเรียกกันว่าการแบ่งปันความอ่อนแอครับทำไมการแบ่งปันความอ่อนแอจึงเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับมนุษย์นะครับใครที่ได้เปิดเผยตัวตนซึ่งกันและกันอาจจะได้แสดงความอ่อนแอได้แสดงความผิดพลาดสิ่งที่กำลังรู้สึกเสียใจมนุษย์ที่ทำแบบนั้นซึ่งกันและกันจะรู้สึกไว้เนื้อเชื่อใจกันครับซึ่งความเชื่อใจมาจากการเชื่อมต่อกันเนี่ยแหละครับสิ่งนี้ทำให้มนุษย์เชื่อมต่อกันเหตุการณ์ที่อธิบายที่ว่าทำไมการแบ่งปันความอ่อนแอซึ่งกันและกันจึงเป็นเรื่องที่สำคัญผมจะมีเรื่องราวหนึ่งมาเล่าให้ทุกท่านฟังครับในวันที่10กรกฎาคมปีคศ1989สายการบิน United Airlines เที่ยวบินที่232เดินทางออกจากเดนเวอร์มุ่งหน้าไปยังชิคาโกพร้อมผู้โดยสาร285คนครับสภาพอากาศในวันนั้นมีแดดจัดและอบอุ่นมีลมพัดบางเบาจากทิศตะวันตกด้วยความเร็ว13ไมล์ต่อชั่วโมงใน1ชั่วโมง10นาทีแรกของการเดินทางทุกอย่างราบรื่นดีเมื่อเครื่องบินอยู่เหนือรัฐไอโอวาลูกเรือซึ่งประกอบไปด้วยกัปตันอัลเฮเนสนักบินผู้ช่วยคือคุณบิลส์เรคคอร์ดและวิศวกรการบินดัตลีย์ดูโอชาร์ครับเขาตั้งค่าให้เครื่องบินทำงานด้วยระบบอัตโนมัติออโต้ไพลอตนั่นเองเพื่อที่ว่านักบินจะไปกินอาหารกลางวันและพูดคุยตามอัธยาศัยเฮเนสวัย57ปีเป็นอดีตนาวิกโยธินชาวเท็กซัสเขาเป็นคนที่เรียบง่ายช่างพูดช่างคุยมีความเฟรนลี่มากครับจึงเป็นที่รักของลูกเรือเขาวางแผนสำหรับชีวิตช่วงต่อไปว่าหลังจากเกษียณ2ปีเขาจะขับรถบ้านไปทั่วประเทศกับดารินผู้เป็นภรรยาแต่ในวันนั้นครับความฝันที่จะเกษียณของเขาเกือบไม่เป็นจริงครับเพราะเมื่อถึงเวลาตี36นาทีมีเสียงระเบิดดังมาจากส่วนหางเครื่องบินสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงครับส่วนหางในที่นี้อาจจะเป็นส่วนลัดเดอร์หรือเอเลเวเตอร์ผมไม่แน่ใจนะครับในตอนนั้นครับ
เครื่องบินเริ่มไต่ระดับขึ้นแล้วเอียงวูบไปทางด้านขวานักบินผู้ช่วยเรคคอร์ดครับคว้า1 ใน 2พวงมาลัยที่เรียกว่าคันบังคับแล้วพูดว่าผมมาคุมเครื่องแล้วเมื่อตัวศอกหน้าปัดลูกเรือก็พบว่าเครื่องยนต์ส่วนท้ายของเครื่องบิน1 ใน 3ของเครื่องยนต์หายไปแล้วครับหายครับเครื่องยนต์หายขณะเดียวกันเครื่องบินก็เอียงไปทางขวามากขึ้นแม้ว่าเรคคอร์ดจะพยายามแก้ไขสถานการณ์แล้วก็ตามแม้ว่าในตอนนั้นครับนักบินผู้ช่วยจะพยายามมากขนาดไหนแต่ด้วยความที่เครื่องยนต์มันหายเครื่องบินก็เอียงครับในตอนนั้นนักบินผู้ช่วยรีบเรียกกัปตันเอามาเลยครับเอาผมบังคับเครื่องบินไม่ได้มาช่วยผมทีกัปตันอัลเฮเนสในตอนนั้นครับคว้าคันบังคับแล้วก็บอกว่าผมทำเองเขาบอกและเขาก็คุมเครื่องสักพักหนึ่งแต่ก็รู้เหมือนกันว่าเอาไม่อยู่ครับเครื่องบินเอียงกัปตันออกแรงดึงสุดกำลังแต่คันบังคับแทบไม่ขยับเลยเครื่องเอียงขวาต่อเนื่องจนรู้สึกว่าราวกับปีกแทบจะตั้งฉากคุณผู้ฟังลองคิดภาพเครื่องบินบินตั้งฉากดูครับปีกบนกับปีกล่างไม่ได้อยู่ในแนวขนานครับตั้งฉากกับพื้นโลกเลยซึ่งจากการสันนิษฐานนะครับผลสรุปที่มันได้ตอนนั้นก็คือรอยแตกเล็กจิ๋วในใบพัดขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง6 ฟุตภายในเครื่องยนต์ส่วนหางเกิดการระเบิดไม่เท่าไหร่ครับมันระเบิดแล้วส่วนที่มันแตกบังเอิญไปเฉือนสายควบคุมไฮดรอลิกหลักและไฮดรอลิกสำรองซึ่งนักบินจะต้องใช้ส่วนนี้ในการควบคุมหางเสือพอเศษที่มันแตกไปตัดสายไฮดรอลิกแน่นอนครับแทบจะคุมส่วนเครื่องไม่ได้เลยแถมเขายังได้เขียนสรุปไว้อีกนะครับว่าคำที่คณะกรรมการความปลอดภัยได้ระบุเหตุการณ์นี้ก็คือความล้มเหลวขั้นร้ายแรงครับสายการบินไม่ได้ฝึกให้นักบินแก้ปัญหานี้ครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะถ้ามันเกิดเหตุนี้ตายสถานเดียวครับมันคือ1 ในล้านแต่มันเกิดขึ้นแล้วทีนี้เราจะย้อนกลับมาในตอนนั้นว่าในสถานการณ์นั้นทั้งกัปตันผู้ช่วยและลูกเรือเขาทำอะไรกันกัปตันอัลเฮเนสครับพยายามหยุดการโคลงโดยใช้คันเร่งเพื่อเพิ่มกำลังให้กับเครื่องบินปีกขวาและถอนกำลังเครื่องยนต์ปีกซ้ายแต่ถึงอย่างไรก็ตามก็ดูเหมือนว่าปัญหาอาจจะไม่ได้แก้ได้และมันดูใหญ่กว่ามากเลยตอนนี้เครื่องบินลำนั้นจึงกำลังบินโยกเยกผ่านน่านฟ้ารัฐไอโอวาราวกับเครื่องบินกระดาษที่มันพับผิดวิธีครับบินไปทั่วเลยนักบินผู้ช่วยก็ยังคงรับมือกับคันบังคับต่อไปขณะที่พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินครับเดินพล่านไปทั่วห้องโดยสารเพื่อควบคุมสถานการณ์มีบางครอบครัวหยิบพระคัมภีร์ออกมาแล้วก็เริ่มอธิษฐานเลยครับเพราะมันน่ากลัวมากจริงๆในตอนนั้นแต่ในเวลาถัดมาที่นั่งริมทางเดินของห้องผู้โดยสาร First Class ครับมีชายวัย46 ปีนามว่าเดนนี่ฟิชกำลังเช็ดกาแฟที่หกลงบนตักของเขาครับหลังจากที่เกิดการระเบิดฟิชครับเคยทำงานให้กับสายการบินยูไนเต็ดในตำแหน่งผู้ฝึกสอนนักบินเขาใช้เวลาทั้งวันกับเครื่องจำลองการบินเขาสอนวิธีรับมือกับเหตุฉุกเฉินในห้องนักบินและในตอนนั้นครับเดนนี่ฟิชก็ได้ส่งคำขอไปว่าเดี๋ยวผมจะขอมีส่วนร่วมในการช่วยเองหลังจากนั้นครับเดนนี่ฟิชก็เดินไปตามทางเดินไปที่ห้องประตูนักบินและเมื่อเปิดออกไปครับหัวใจเขาแทบวูบครับเพราะมันคือสถานการณ์วิกฤตขั้นร้ายแรงที่สุดที่ไม่มีการฝึกสอนไหนเขาเตรียมตัวรับมือนั่นเองสมมติคุณผู้ฟังเป็นคุณเดนนี่ฟิชนะครับคุณเปิดประตูห้องนักบินไปคุณเห็นนักบิน2 คนกำลังสวมเสื้อแขนสั้นเส้นเอ็นที่แขนปูดขึ้นมาบนท้องแขนข้อนิ้วเป็นสีขาวเพราะเขากำลังสู้กับคันบังคับแล้วดูแววแล้วเหมือนจะสู้ไม่ได้ด้วยคำถามแรกที่มันจะผุดขึ้นมาในหัวเดนนี่ฟิชนะครับอีกนานแค่ไหนเขาถึงจะกระแทกกับไอโอว่าบ่ายนี้เขาไม่น่าจะรอดมันเป็นแบบนั้นเลยครับในตอนนั้นครับเดนนี่ฟิชกวาดตาดูลูกปัดครับพยายามทำความเข้าใจกับสถานการณ์ด้วยความที่เขามีความเชี่ยวชาญอยู่ระดับหนึ่งเขาก็เลยไปพูดคุยกับกัปตันว่าช่วยบอกผมทีบอกผมว่าคุณต้องการอะไรแล้วเดี๋ยวผมจะช่วยคุณในตอนนั้นครับกัปตันเฮเนสครับบุยไปทางคันเร่งของเครื่องยนต์ซึ่งอยู่บนแผงควบคุมระหว่างนักบินทั้ง2 คนขณะที่กัปตันและผู้ช่วยใช้มือดึงคันบังคับเต็มแรงจะต้องมีอีกคนหนึ่งควบคุมคันเร่งเพื่อรักษาระดับเพดานบินฟิชโน้มตัวไปข้างหน้าคุกเข่าระหว่างที่นั่งแล้วใช้มือทั้ง2จับคันเร่งไว้ครับตอนนี้จาก2เป็น3 คนแล้วครับแต่สิ่งที่มันน่าสนใจมากก็คือบทสนทนาระหว่างที่เขากำลังเจอวิกฤตที่ถึงขนาดที่ว่าเขาอาจจะไม่ได้มีชีวิตรอดถึงช่วงบ่ายเรามาดูกันว่าตอนนั้นเขาคุยอะไรกันกัปตันเฮเนสครับเริ่มพูดเลยว่าเอาล่ะเรามาเริ่มเอาเครื่องนี้ลงจอดกันหลังจากนั้นครับคุณเดนนี่ฟิชก็บอกว่าได้ลดความเร็วลงอีกหน่อยครับกัปตันโพล่งออกมาเลยครับมีใครรู้เรื่องนี้บ้างว่าจะกางล้ออย่างไรกัปตันกำลังถามนะครับมีใครรู้บ้างว่ากางล้อยังไงในเวลานี้ฟิชก็ตอบต่อไปครับ
งั้นเดี๋ยวผมจะเปิดระบบกลางล้อสำรองให้บางทีมันอาจจะช่วยได้ถ้าไม่มีไฮดรอลิกผมก็ไม่รู้ว่าแผ่นปีกด้านนอกจะช่วยได้อย่างไรกัปตันก็ถามต่อครับว่าไงบ้างกลางล้อได้หรือเปล่าเราจะกลางล้อได้อย่างไรฟิชก็ตอบกลับไปครับพวกมันกลางเองได้แค่ปิดระบบกลางล้อก็พอเราเอาฐานล้อลงแล้วใช่ไหมกัปตันก็บอกเลยว่าใช่เราทำแล้วสักพักหนึ่งครับนักบินผู้ช่วยคุณเรคคอร์ดก็โผล่ออกมาว่าเราน่าจะมีปัญหาตอนจอดด้วยเพราะเราไม่มีเบรกไฮดรอลิกไม่ทำงานทีนี้ปัญหาใหญ่แล้วครับกัปตันถามอ้าวว่ะเราไม่มีเบรกกัปตันก็เลยบอกว่าแต่เราเหลือเบรกอยู่นิดหน่อยคือในเบรกมันจะยังมีน้ำมันเบรกเหลืออยู่นะครับสักพักเดนนี่ฟิชก็บอกถ้าจะเบรกเราคงทำได้แค่ครั้งเดียวแค่เหยียบทีเดียวนะครับพวกเรามีโอกาสแค่นั้นเดี๋ยวผมจะตีวงเลี้ยวให้เลี้ยวซ้ายให้คุณกลับไปที่สนามบินโอเคไหมกัปตันก็ตอบว่าตามนั้นเอาตามนั้นเลยและไม่กี่นาทีต่อมาครับเครื่องบินใกล้จะถึงระดับพื้นแล้วนี่คือสิ่งที่เขาพูดคุยกันกัปตันบอกว่าเอียงซ้ายอีกหน่อยเอียงซ้ายอีกหน่อยดึงกลับมาเดนนี่ฟิชก็บอกว่าโอเครักษาระดับนี้ไว้นะเราทำได้ในตอนนั้นครับวิศวกรผู้ช่วยครับดูโอชาครับคือตอนนี้มี4คนแล้วนะครับเอาละครับเรากำลังจะเลี้ยวแล้วสักพักหนึ่งดูโอชาก็พูดกับฟิชว่าคุณอยากมานั่งตรงนี้ไหมครับฟิชก็บอกได้เลยถ้าคุณไม่ติดดูโอชาก็ตอบกลับผมไม่ว่าหรอกผมรู้ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ถ้าคุณผู้ฟังสังเกตบทสนทนาที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้นะครับจะเห็นว่าคำที่นักบินใช้สื่อสารโดยอธิบายมันสั้นๆห้วนๆมันคือการแจ้งครับมันไม่ใช่การออกคำสั่งจำที่กัปตันเอาเฮเนสอธิบายได้ไหมครับว่ามีใครพอจะรู้บ้างว่าทำอย่างนั้นอย่างนี้อย่างไรเราจะจอดเราจะกางล้ออย่างไรกัปตันพอเขาสื่อสารความอ่อนแอของตัวเองออกมาทุกคนรู้สึกว่าเราไม่ได้ทำตามคำสั่งแต่เรากำลังร่วมมือกันแก้วิกฤตเห็นไหมครับการสื่อสารนี้มันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากผลลัพธ์ก็คือพวกเขารอดนะครับในตอนนั้นครับลูกเรือจำเป็นของเที่ยวบิน232สื่อสารด้วยการแจ้งมากกว่า60ครั้งต่อนาทีและส่วนที่สำคัญผมมองว่าเป็นของกัปตันนะครับกัปตันเฮเนสมักจะถามว่ามีใครรู้เรื่องนี้ไหมเราจะกางล้อได้อย่างไรปกตินะครับเราคงไม่คาดหวังว่ากัปตันจะมาถามคำถามประเภทนี้เพราะในความเป็นจริงงานของกัปตันก็คือเมื่อเกิดกรณีฉุกเฉินกัปตันต้องบัญชาการแสดงความสามารถและความเยือกเย็นทว่ากัปตันอัลเฮเนสกลับแจ้งให้ลูกเรือทราบความจริงครั้งแล้วครั้งเล่าว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นหรือจะแก้ไขได้อย่างไรช่วยผมทีเห็นไหมครับนี่คือการเปิดเผยความจริงใจและความอ่อนแอของตัวเองออกมาผมว่าความอ่อนแอในที่นี้อีกแง่หนึ่งมันก็คือความเคารพซึ่งกันและกันการเห็นคุณค่าในเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเองจนผลลัพธ์สุดท้ายครับในช่วงเวลาที่เที่ยวบิน232ใกล้จะดิ่งพระสุธานะครับแต่ก็มีการควบคุมแล้วก็รักษาระดับความเร็วให้เหมาะสมที่สุดทั้งในตอนนั้นครับเขาพยายามคาดการณ์การร่อนขึ้นร่อนลงของเครื่องบินพวกเขาสื่อสารกับห้องโดยสารพนักงานต้อนรับผู้โดยสารฝ่ายควบคุมการบินฝ่ายช่างและทีมงานฉุกเฉินเวลาที่เครื่องบินจะตกนะครับเขาจะให้ทีมที่อยู่ภาคพื้นเอาโฟมมาฉีดเพื่อที่ว่าเวลาเครื่องบินกลางรอไม่ได้อย่างน้อยเวลามันถลายไปกับพื้นไฟจะได้ไม่ลุกตอนถึงพื้นนั่นเองอันนี้เป็นอีกเกร็ดความรู้หนึ่งนะครับแล้วบวกกับเวลานั้นมีการเตรียมพร้อมสำหรับการอพยพของลูกเรือแล้วเมื่อพวกเขาใกล้เมืองซูซิตี้มากขึ้นเจ้าหน้าที่ควบคุมการจราจรทางอากาศก็อนุญาตให้พวกเขาลงจอดบนรันเวย์ใดก็ได้กัปตันเฮเนสหัวเราะเบาๆแล้วก็ยังจะเล่นมุกต่อนะครับว่ามีใครอยากเลือกรันเวย์สักหน่อยหรือเปล่า แล้วทุกคนในที่นั้นก็ยังหัวเราะครับไม่กี่นาทีต่อมาเที่ยวบิน232พยายามลงจอดด้วยความเร็ว2เท่าของความเร็วปกติและลดระดับความสูงลงที่6เท่าของอัตราปกติปลายปีกปักและเจาะลงในรันเวย์ส่งผลให้เครื่องบินครับหมุนเป็นกงล้อเลยครับแต่อุบัติเหตุครั้งนี้มันรุนแรงสาหัสก็จริงครับแต่มีผู้รอดชีวิตถึง185คนรวมถึงลูกเรือทั้งหมดด้วยบ้างเดินออกมาเองจากซากเครื่องที่พุ่งเข้าไปในทุ่งข้าวโพดการที่ผู้โดยสารจำนวนมากรอดชีวิตได้ขนาดนี้คำเดียวเลยครับปาฏิหาริย์ครับปาฏิหาริย์และต้องยอมรับว่าจุดที่ทำให้ปาฏิหาริย์นี้เกิดคือการสื่อสารการแบ่งปันความอ่อนแอเพื่อที่จะร่วมมือแก้วิกฤตกันลองคิดภาพนะครับในตอนนั้นหากเครื่องบินเครื่องยนต์ระเบิดแล้วไม่มีใครไปแก้ปัญหาอะไรเลยหรือกัปตันมีอีโก้สูงไม่สนใจให้ใครมาแก้ปัญหาปล่อยให้
ทุกคนงงว่าจะต้องทำอะไรทุกท่านคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นครับความตายใช่ไหมครับและหนังสือเล่มนี้ครับเขาเขียนออกมาได้ดีมากมันตอกย้ำความจริงอันแปลกประหลาดที่ว่าการที่ลูกเรือของเที่ยวบิน232ประสบความสำเร็จไม่ใช่เพราะทักษะเฉพาะตัวแต่เพราะพวกเขาผสมผสานทักษะเหล่านั้นเข้าด้วยกันจนกลายเป็นสติปัญญาขั้นสูงการถกเถียงกันสั้นๆโดยไม่ข่มหรือไม่ขิงกันอย่างเช่นมีใครคิดอะไรออกบ้างบอกผมหน่อยว่าคุณต้องการอะไรแล้วผมจะช่วยคุณเองสิ่งเหล่านี้แหละครับคำพูดเล็กๆเหล่านี้มันไปปลดล็อกความสามารถในการปฏิบัติงานของกลุ่มสิ่งสำคัญที่เรากำลังเรียนรู้จึงเกี่ยวกับความเต็มใจที่จะแสดงพฤติกรรมซึ่งขัดต่อสัญชาตญาณของเราคือการแบ่งปันความอ่อนแอนั่นเองครับดังนั้นส่วนที่สำคัญที่ผมสรุปได้ก็คือในทีมหรือในองค์กรคุณแทบไม่จำเป็นหรือบางทีมันก็เป็นไปไม่ได้เลยครับที่คุณจะแสดงความเข้มแข็งออกมาตลอดเวลาบางทีการถามไปตรงๆเลยว่าคุณคิดอย่างไรบ้างเรื่องนี้ผมไม่รู้การบอกว่าไม่รู้นั่นก็คือการแสดงความอ่อนแอแต่ลึกๆมันก็คือการแสดงความเข้มแข็งภายในของคุณมันแสดงถึงความเคารพทั้งตัวเองและเพื่อนมนุษย์ด้วยกันดังนั้นผมจะนำแนวคิดเพื่อเป็นการปฏิบัติเวลาที่เราไปอยู่ในทีมเราจะสร้างสภาพแวดล้อมที่ทุกคนกล้าเปิดเผยความอ่อนแอซึ่งกันและกันได้อย่างไรอย่างที่1ครับผู้นำต้องส่งสัญญาณความอ่อนแอและทำบ่อยๆด้วยแล้วต้องทำเป็นคนแรกเสมอเพราะถ้าผู้นำไม่ทำคนรอบข้างก็จะไม่ทำเช่นเดียวกันดังที่เราได้เห็นในเรื่องราวของกัปตันอัลเฮเนสครับมีใครพอจะรู้บ้างว่าต้องทำอย่างไรหรือผมจะต้องทำอะไรบ้างไหนลองบอกผมมาทีเห็นไหมครับมันคือการแสดงความเท่าเทียมซึ่งกันและกันผู้นำไม่สามารถเข้มแข็งได้ตลอดเวลาได้ครับบางทีการบอกว่าผมเองก็เคยทำผิดพลาดในเรื่องนี้มันจะทำให้คุณได้ใจคนรอบข้างมากขึ้นอย่างที่2สื่อสารความคาดหวังให้มากเข้าไว้ครับความร่วมมือของกลุ่มที่ประสบความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญแต่เกิดจากการสื่อสารและเน้นย้ำถึงความคาดหวังเหล่านั้นอย่างชัดเจนครับเช่นเวลาคุณอยู่ในทีมคุณก็จะต้องบอกคนรอบข้างว่าคุณคาดหวังอะไรจากเขาคุณต้องการความช่วยเหลืออะไรจากเขาบ้างคุณไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างด้วยตัวคนเดียวหรือบางทีคุณอาจจะถามว่าองค์กรคาดหวังให้คุณทำอะไรเพื่อที่จะพัฒนาองค์กรบ้างมันคือการสื่อสารความคาดหวังนั่นเองครับอย่างที่3บอกข่าวร้ายด้วยตัวเองไม่ว่าจะเป็นความผิดพลาดของตัวคุณเองการที่คุณสารภาพผิดก่อนจะทำให้คุณได้ใจคนที่คุณไปคุยด้วยหรือถ้าคุณเป็นผู้นำการเสนอข่าวร้ายแบบตรงไปตรงมาและจริงใจมันจะยิ่งช่วยสร้างความชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับจะทำให้คนเชื่อมโยงกันมากขึ้นนั่นเองสุดท้ายนี้ผมนึกถึงประโยคของหน่วย SEAL Team 6 ครับเมื่อพูดถึงความกล้าหาญเราอาจคิดว่าต้องเป็นการต่อสู้กับศัตรูด้วยปืนแต่ความกล้าหาญที่แท้จริงคือการเห็นความจริงและพูดความจริงต่อกันยิ่งคุณเปิดเผยความจริงซึ่งกันและกันมากเท่าไหร่ความร่วมมือมันก็จะยิ่งเกิดมากขึ้นเท่านั้นครับนี่คือโครงสร้างที่2นะครับการแบ่งปันความอ่อนแอผมว่ามันคือการ connect การเชื่อมโยงซึ่งกันและกันทีนี้พูดถึงโครงสร้างที่3ครับและน่าจะเป็นอีกโครงสร้างที่พูดบ่อยในหลายตำราคือเรื่องของ vision การกำหนดจุดมุ่งหมายครับจุดมุ่งหมายในที่นี้คือการรู้ว่าอนาคตที่จะไปร่วมกันคืออะไรแล้วสิ่งที่จะได้รับในฐานะปัจเจกบุคคลคืออะไรซึ่งในส่วนสุดท้ายของวิชั่นนี้ผมจะขอพูดเพียงแค่แนวคิดขออนุญาตข้ามมาที่แนวคิดเพื่อการปฏิบัติเลยนะครับในส่วนของวิชั่นครับอย่างที่ผมได้บอกไปในตอนแรกเลยครับการที่คุณรู้ว่าธงที่คุณจะปักไว้คือที่ไหนมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากคุณไม่ได้กลัวงานหนักแต่คุณกลัวงานที่ทำแล้วไม่รู้ว่ามันจะพาคุณไปที่ไหนหรือเหตุผลในการทำงานนั้นคืออะไรสำหรับหนังสือเล่มนี้ครับเขาบอกว่าอย่างแรกเลยก็คือหากคุณอยู่ในทีมใดทีมหนึ่งสมมุติว่าคุณผู้ฟังยังอยู่ในจุดที่เป็นผู้ตามนะครับคุณรู้หรือเปล่าว่าทีมที่คุณทำมีวิสัยทัศน์หรือจุดประสงค์อะไรหรือมีส่วนสำคัญอะไรบ้างที่ช่วยผลักดันองค์กรหากคุณไม่รู้ลองหาข้อมูลดูก็ได้ครับแล้วถ้าหาแล้วไม่เจอบางทีสิ่งนั้นอาจจะเป็นปัญหาที่ทำให้คุณหมดไฟได้อย่างรวดเร็วดังนั้นข้อที่1ระบุและจัดลำดับความสำคัญของตัวคุณเองก่อนว่านิยามความสำเร็จของคุณคืออะไรคุณอยากประสบความสำเร็จในแง่มุมไหนด้านอาชีพหรือความเชี่ยวชาญในการจะก้าวไปสู่เป้าหมายแน่นอนครับคุณต้องมีเป้าหมายก่อนคุณต้องสร้างรายการลำดับความสำคัญซึ่งหมายถึงการต่อสู้กับตัวเลือกมากมายเพื่อปกป้องอัตลักษณ์ของคุณไว้เพราะสุดท้ายแล้วครับกลุ่มคนที่ประสบความสำเร็จมักมีเป้าหมาย
ไม่กี่ข้อครับส่วนใหญ่จะไม่เกิน5ข้อและเขาจะรู้เลยว่าสิ่งที่เขาต้องการในชีวิตคืออะไรลองลิสต์ออกมาครับเป้าหมายทั้ง5ข้อของคุณผู้ฟังคืออะไรแล้วลองดูว่าสิ่งที่คุณทำในทุกวันนี้เชื่อมโยงกับ5ข้อนั้นหรือไม่สุดท้ายนี้ผมจะนำเรื่องราวหนึ่งที่เป็นภาพสะท้อนที่ว่าทำไมการรู้เหตุผลในสิ่งที่ทำจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากหนึ่งในการแข่งขันในปี 1998 ครับทีมนักวิจัยของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนำโดยเอมี่ เอ็ดมอนสันได้ติดตามความเร็วในการเรียนรู้ของทีมศัลยแพทย์ 16 ทีมที่ต้องเรียนรู้การใช้เทคนิคผ่าตัดหัวใจแบบใหม่ครับเทคนิคนี้เรียกว่า MICS นะครับหรือการผ่าตัดหัวใจแผลเล็กซึ่งเป็นการปลูกถ่ายหลอดเลือดหัวใจและซ่อมแซมลิ้นหัวใจผ่านช่องแผลเล็กๆที่หน้าอกครับซึ่งปกติเวลาจะผ่าตัดอะไรเกี่ยวกับหัวใจมันจะมีการตัดกระดูกหน้าอกออกครึ่งหนึ่งแต่อันนี้เปลี่ยนแล้วครับเทคนิคนี้คือซ่อมแซมลิ้นหัวใจผ่านช่องแผลเล็กๆซึ่งแต่ละทีมจากทั้ง16ทีมครับจะต้องเข้าโครงการฝึกอบรม3วันจากนั้นจึงกลับไปยังโรงพยาบาลของตนและเริ่มดำเนินการตามขั้นตอนคำถามคือทีมไหนทั้ง16ทีมจะเรียนรู้ได้เร็วและมีประสิทธิภาพมากที่สุดผมว่าอันนี้น่าสนใจมากเพราะมหาวิทยาลัยแต่ละแห่งที่เป็นนักเรียนแพทย์นะครับหากพูดถึงมหาวิทยาลัยต้นๆชื่อฮาร์วาร์ดจะผุดขึ้นมาเลยแล้วโรงพยาบาลอื่นล่ะผมจะไม่ได้ใช้ชื่อจริงนะครับผมจะใช้ชื่อสมมุติในช่วงแรกครับทีมจากโรงพยาบาลเชลซีครับอันนี้เป็นชื่อที่หนังสือสมมุติขึ้นมานะครับโรงพยาบาลเชลซีครับเป็นโรงเรียนแพทย์ชั้นนำในเขตเมืองใหญ่ทีมศัลยกรรมหัวใจของโรงพยาบาลเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ได้รับการยอมรับในระดับประเทศซึ่งเคยมีส่วนร่วมในการออกแบบเทคโนโลยี MICS ด้วยครับเขาผ่าตัดด้วยเทคนิคดังกล่าวมาแล้วมากกว่า60ครั้งนอกจากนี้ทีมจากโรงพยาบาลเชลซียังเชื่อมั่นในเทคนิคใหม่อย่างมากอีกฝั่งหนึ่งของทีมครับอีกฝั่งหนึ่งของคู่แข่งคือทีมจากศูนย์การแพทย์เมลเทนที่มีขนาดเล็กกว่าเขาไม่ใช่สถาบันแพทย์เขาตั้งอยู่ในพื้นที่ชนบททีมงานนำโดยนายแพทย์เอ็มศัลยแพทย์หนุ่มผู้ไม่เคยผ่าตัดแบบมิกซ์มาก่อนเลยอีกทั้งสมาชิกทีมทุกคนก็ขาดประสบการณ์เหมือนกันครับทีนี้เรามาทายกันอีกรอบหากต้องทายว่าทีมไหนจะทำผลงานได้ดีกว่าระหว่างทีมสถาบันโรงพยาบาลเชลซีที่ผ่าตัดแบบมิกซ์มาแล้ว60กว่าครั้งกับอีกทีมหนึ่งเป็นทีมโรงพยาบาลเมลเทนไม่มีประสบการณ์แล้วก็อาจจะไม่ได้มีอุปกรณ์ดีเท่าโรงพยาบาลเชลซีด้วยคุณจะเดิมพันทีมไหนครับผมจะสรุปผลให้คุณผู้ฟังเห็นภาพเลยนะครับในตอนนั้นครับผลลัพธ์ก็คือทีมจากโรงพยาบาลเชลซีไม่ชนะครับตรงกันข้ามด้วยพวกเขาเรียนรู้ช้ากว่าและทักษะยังคงที่แม้จะผ่าตัดด้วยเทคนิคไปถึง60ครั้งแล้วก็ยังพลาดยิ่งไปกว่านั้นสมาชิกในทีมยังไม่มีความสุขอีกด้วยจากการสัมภาษณ์ภายหลังครับพวกเขารายงานว่าไม่พึงพอใจเทคนิคนี้และเมื่อเวลาผ่านไป6เดือนโรงพยาบาลเชลซีก็ได้รับการประเมินให้อยู่อันดับที่10จาก16ทีมนะครับในทางกลับกันอีกสถาบันหนึ่งทีมจากศูนย์การแพทย์เมลเทนเรียนรู้ได้เร็วและดีกว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการผ่าตัดครั้งที่5สมาชิกทีมผ่าตัดได้เร็วกว่าสถิติสูงสุดของโรงพยาบาลเชลซีในการผ่าตัดครั้งที่10ศูนย์การแพทย์เมลเทนดำเนินการผ่าตัดสำเร็จเสร็จสิ้นได้เร็วกว่าทีมจากโรงพยาบาลเชลซีถึง1ชั่วโมงเต็มครับจากรายงานระบุเลยนะครับทีมจากศูนย์การแพทย์เมลเทนมีประสิทธิภาพและความพึงพอใจในอัตราที่สูงด้วยพวกเขาจึงได้รับการประเมินให้อยู่อันดับที่2จากทั้งหมด16ทีมครับทีนี้พอเขามาพิจารณารูปแบบความสำเร็จครับรูปแบบความสำเร็จนี้เขาได้ถูกแบ่งออกมาเป็น2กลุ่มคือกลุ่มที่ประสบความสำเร็จสูงกับทีมที่ประสบความสำเร็จต่ำผลการประเมินที่มันได้เขาได้คำตอบอย่างหนึ่งมาซึ่งเขาได้แปลมาเป็นคุณสมบัติครับว่า5คุณสมบัตินี่แหละทำให้ทีมนั้นประสบความสำเร็จ 1. การวางกรอบความคิดทีมงานที่ประสบความสำเร็จสูงล้วนมีทัศนคติที่ว่าการผ่าตัดแบบมิกซ์เป็นประสบการณ์การเรียนรู้ที่จะเป็นประโยชน์ต่อผู้คนครับคนที่จะสำเร็จจะมองเลยว่าการผ่าตัดนี้จะต้องเป็นประโยชน์ต่อผู้ป่วยต่อผู้คนและต่อสังคมแน่ๆทำให้เขามีทัศนคติที่ว่าการฝึกฝนในวันนี้เป็นสิ่งที่เขาต้องทำเพราะมันมีอิทธิพลในขณะที่ทีมซึ่งล้มเหลวมีทัศนคติที่ว่าการผ่าตัดแบบมิกซ์เป็นเพียงส่วนเสริมของแนวทางที่มีอยู่เดิมก็ทำไปงั้นทำไปตามหน้าที่นั่นเองกับ2การสร้างบทบาท
ทีมที่ประสบความสำเร็จหัวหน้าทีมจะบอกอยู่เสมอว่าเหตุใดทักษะของแต่ละคนจึงสำคัญต่อความสำเร็จไม่ว่าจะอยู่ในจุดไหนและเหตุใดการปฏิบัติงานเป็นทีมจึงสำคัญสำหรับพวกเขาแต่ทีมที่ล้มเหลวจะไม่มีการสื่อสารแบบนี้เลยครับ 3. การฝึกซ้อมทีมที่ประสบความสำเร็จได้ทำการทดลองซ้อมขั้นตอนการทำงานและเตรียมการอย่างละเอียดในขณะที่ทีมที่ล้มเหลวนะครับละเลยประมาทนั่นเองเตรียมตัวน้อยมาก 4. การกระตุ้นให้สื่อสารหรือพูดเป็นพิเศษผู้นำทีมที่ประสบความสำเร็จจะบอกสมาชิกทีมให้พูดออกมาหากพบกับปัญหาและในการฝึกสอนจริงก็จะมีการสื่อสารความคิดเห็นกันอยู่เสมอเป็นผลให้สมาชิกในทีมรู้สึกปลอดภัยนั่นเองครับและข้อที่ 5. การไต่ตองอย่างจริงจังครับระหว่างการผ่าตัดทีมที่ประสบความสำเร็จจะคอยประเมินประสิทธิภาพการทำงานหรือหารือเกี่ยวกับกรณีที่จะเกิดขึ้นในอนาคตพูดได้อีกอย่างก็คือระหว่างการผ่าตัดพวกเขาจะคิดอยู่เสมอว่าเขาจะพัฒนารูปแบบการผ่าตัดในครั้งนี้ได้อย่างไรบ้างเอาไปทำครั้งหน้าตรงไหนบ้างที่จะดีขึ้นได้เขาจะใส่ใจเรื่องนี้มากครับคุณผู้ฟังในขณะที่ทีมล้มเหลวไม่ได้ใส่ใจเรื่องนี้แต่ผมชอบข้อที่ 2ที่ผู้นำจะทำให้ทุกคนรู้สึกว่าพวกเขาคือส่วนหนึ่งของความสำเร็จนี่ก็คือบทเรียนจากหนังสือ The Culture Code ที่ผมนำมาถ่ายทอดให้คุณผู้ฟังในวันนี้นะครับเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ผมรู้สึกชื่นชอบบทเรียนแล้วก็ประทับใจเรื่องราวหลายๆเรื่องในหนังสือเล่มนี้มากครับและยังไม่เพียงเท่านี้นะครับสมมติว่าคุณผู้ฟังเรียนรู้เรื่อง The Culture Code และเห็นเลยว่าการสร้างทีมการอยู่ในทีมที่ดีมันเป็นเรื่องที่สำคัญผมแนะนำให้คุณผู้ฟังเรียนรู้กับตำรา Go to Great ที่ผมเคยได้ทำไว้ใน Premium Content นะครับทุกท่านจะเข้าใจเลยว่าทำไมเรื่องของคนเรื่องของทีม culture จึงเป็นตัวกำหนดความสำเร็จยิ่งกว่ากลยุทธ์หรือเทคโนโลยีเสียอีกเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Premium Content ไว้ให้ข้างล่างนี้นะครับและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังฟังมาถึงตรงนี้ตัวผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่เรามีโอกาสได้มาเรียนรู้ด้วยกันในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับทีมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยุวศิลป์ขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมของทุกๆท่านครับสวัสดีครับ